แกงเหลืองสองพี่น้องนะคะก็คือมะละกอแล้วก็สับปะรดใส่ปลากระพงทะเลค่ะนะมีน้ำตาลปี๊บนะพริกแกงเหลืองใส่กะปิลงไปด้วยนะคะใส่ขมิ้นลงไปหน่อยใส่น้ำปลาแล้วก็มะขามเปียกแล้วก็เวลาจะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวอีกนะคะใส่มะละกอใส่สับปะรดพอกับสับปะรดลงไปก่อนนะคะแล้วปรุงด้วยน้ำปลามะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวนี่ใส่ทีหลังแล้วค่อยใส่ปลาใส่ปลาแล้วห้ามคนเด็ดขาดนะคะมีเนื้อปลากระพงค่ะเพราะมะละกอจะสุกยากตามด้วยน้ำมะนาวนะมะนาวตัดเปรี้ยวแหลมพอและสับปะรดได้เข้าที่แทรกเนื้อแทรกน้ำใส่ปลาลงไปแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกตบท้ายด้วยน้ำมะนาวแล้วก็ปิดแก๊สทันทีนะคะอร่อยจังฮู้อาหารใต้แล้วก็มีสมุนไพรลดคอเลสเตอรอลลดความอ้วนได้นะคะดูแค่แกงดูเหงื่อของคุณแม่สิคะนี่ค่ะนะฮะนี่แค่แกงนะฮะถ้าทานแล้วจะลดภูมิไว้ขนาดไหน